ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมพระเคราะห์ในทางโหราศาสตร์ไทยได้โคจรเรียงร้อยกันผลักดันให้ลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎกลายเป็นลัคนานำพลพร้อมๆกันกับที่ดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรย้ายราศีเข้าทับกับลัคนาได้ตำแหน่งที่มีกำลังสูงสุดในรอบจักรราศีเรียกว่าตำแหน่งมหาอุดซึ่งปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพียง1ครั้งในรอบ12ปีเรียกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นราศีที่โชคดีที่สุดจากทั้งหมด12ราศีโดยดาวพฤหัสบดีเป็นพระเคราะห์แห่งสติปัญญาเป็นตัวแทนแห่งความรู้ความสามารถความชำนาญเฉพาะตัวสิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อเปิดรับพลังงานในด้านที่ดีเข้าสู่ดวงชะตาคนที่มักสร้างบุญสร้างกุศลให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำแล้วน้อยอกน้อยใจว่าสิ่งดีๆต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ส่งผลกลับมาผลักดันให้ชีวิตพบเจอกับสิ่งที่ดีตามที่ตนเองปรารถนาเลยก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีที่โคจรทับกับลัคนานี้จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ดวงชะตาจะเปิดรับเอาสิ่งดีๆต่างๆที่ตนเองเคยสร้างไว้ในอดีตการทับกับลัคนาของคุรุเทพนี้จะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีเลยทีเดียวโชคลาภก้อนใหญ่จากดาวพฤหัสบดีมีโอกาสได้มาจากหลากหลายช่องทางอันนี้ขึ้นอยู่กับดวงชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับว่าณขณะที่เกิดมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนไหนมีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีจรเพียงใดยกตัวอย่างเช่นในดวงเกิดมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเงินและสินทรัพย์ก็มีโอกาสจะประสบพบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือใครมีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนกัมมะอยู่กลางศีรษะณขณะที่เกิดก็ถือว่าจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานหรือการเรียนการศึกษาจะเป็นตัวเปิดรับเอาอานิสงส์ผลบุญต่างๆตามความหมายที่สถิตอยู่ในเรือนกัมมะให้มาส่งผลในปัจจุบันยิ่งในช่วงแรกที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีได้ไปเล็งกับพระเกตซึ่งถือว่าเป็นพระเคราะห์ที่เสริมกำลังของพระเคราะห์ดวงอื่นให้มีกำลังเพิ่มขึ้นดาวพฤหัสบดีที่ทับกับลัคนาจึงมีกำลังเพิ่มมากกว่าราศีอื่นที่ได้รับผลดีถึงแม้ว่าในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมจะมีพระเคราะห์อีก2ดวงที่ย้ายราศีคือดาวพุธและดาวศุกร์จะได้ย้ายเข้าสู่เรือนวินาศก็ตามแต่การที่ดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดจึงเป็นตัวต้านทานอิทธิพลร้ายจากพระเคราะห์ทั้ง2ดวงนั้นได้โดยพระเคราะห์ดวงแรกที่ทำการโคจรย้ายราศีนั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเองเป็นการย้ายเข้าสู่เรือนวินาศซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีกรกฎในด้านที่ดีจะมีโอกาสได้รับโชคลาภอย่างไม่คาดฝันหรือมีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกลเพราะดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนวินาศมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันและได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของโชคลาภจากต่างถิ่นแต่ในด้านที่ต้องระมัดระวังไว้นะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุอันเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องได้ย้ายราศีเข้าสู่เรือนทุสถานภพจึงจะต้องควรดูแลรักษาสุขภาพของญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดให้ดีโดยพระเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่ทำการโคจรย้ายราศีนั่นก็คือดาวพุธนั่นเองตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่27พฤษภาคมดาวพุธยังคงโคจรอยู่ในเรือนลาภะยังให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภที่มาจากการใช้คำพูดการติดต่อสื่อสารการใช้เอกสารหรือการดำเนินการใดๆจะมีความราบรื่นคล่องตัวหลังจากวันที่27พฤษภาคมเวลา 4:57 นาทีดาวพุธจะได้ย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศและเป็นเกษตราธิบดีทำให้เกิดความเสียหายกับดวงชะตาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวและไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าดาวพุธจะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดส่วนพระราหูเป็นเรื่องของความมัวเมาลุ่มหลงหรือการขาดสติคำพูดหรือการแสดงออกบางอย่างของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นตัวแปรสำคัญในการเปลี่ยนวิถีทางของชีวิตเลยทีเดียวให้ระมัดระวังการใช้คำพูดหรือการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารการเซ็นสัญญาต่างๆเป็นพิเศษด้านหนึ่งดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะหมายถึงเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมหรือการคบเพื่อนด้วยนะครับเมื่อโคจรเข้าสู่เรือนวินาศเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวบ้างการเข้าสู่สังคมหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงในระยะนั้น
มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งในระยะยาวเลยทีเดียวเพราะพระราหูและดาวพุธต่างก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีมีความยืดเยื้อยาวนานหากเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวอาทิตย์เป็นตัวควบคุมในเรื่องนี้เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระตลอดทั้งปักหลังของเดือนพฤษภาคมดาวอาทิตย์ยังคงโคจรอยู่ในเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภและก็ยังถือว่าโคจรอยู่ในเรือนของดาวศุกร์เป็นพระเคราะห์คู่สมพลโดยมีระยะหนึ่งที่ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์โคจรกลุ่มกันอยู่นั่นก็คือช่วงวันที่16ถึงวันที่17เป็นระยะที่มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเพราะได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระเกตที่โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิคือเรื่องของคนรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวหรือเพศตรงข้ามส่วนดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็กำลังโคจรอยู่ในเรือนสุภะคือเรื่องของความเจริญก้าวหน้าความสุขความสำเร็จส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จของชีวิตจะมาจากบุคคลต่างๆเหล่านี้แต่จะต้องผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาความวุ่นวายวิตกกังวลไปอยู่พอสมควรตามความหมายที่ดาวเสาร์เป็นบาปเคราะห์หลังจากนั้นดาวศุกร์ที่กุมอยู่กับดาวอาทิตย์ในเรือนลาภะจะได้ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่17พฤษภาคมตามที่ทราบตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับการย้ายราศีในครั้งนี้จะมีผลต่อดาวอาทิตย์ทำให้บังเกิดโชคลาภแบบลับๆหรือแบบที่ไม่สามารถจะเปิดเผยให้คนอื่นรู้ได้เป็นผลประโยชน์หรือรายได้พิเศษที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันมาดูเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานครับดาวอังคารเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะยังคงโคจรได้ตำแหน่งที่ดีเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งไปตลอดทั้งปักหลังของเดือนพฤษภาคมทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎบังเกิดมีแรงกายแรงใจมีความกระตือรือร้นขยันขันแข็งเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพส่วนคนที่กำลังตกงานอยู่อาจจะเป็นช่วงที่ต้องใช้ระยะเวลาในการหาข้อมูลเกี่ยวกับงานใหม่และช่วงปลายเดือนก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งจะโคจรเข้าทับกับลัคนาแต่ก็ไม่ควรประมาทในปรากฏการณ์ที่ดาวศุกร์ดาวพุธและพระราหูโคจรอยู่ในทุสถานภพนะครับจะต้องระมัดระวังคำพูดแล้วยังจะต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีโดยเฉพาะโรคระบบทางเดินหายใจเกี่ยวกับโรคผิวหนังความดันหรือใครที่มีโรคประจำตัวก็ควรจะตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำนะครับเพราะพระราหูดาวเจ้าเรือนมรณะยังคงโคจรเป็นเกษตราธิบดีจะเกี่ยวกับเรื่องของโรคประจำตัวโดยพระราหูเป็นพระเคราะห์ธาตุลมที่มีความผันผวนเอาแน่เอานอนไม่ได้และโคจรในจุดที่เข้มแข็งก็ควรจะระมัดระวังตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำอีกด้านหนึ่งให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากความเครียดเพราะดาวเสาร์ยังคงโคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงลัคนาโดยดาวเสาร์เป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์เป็นตัวแทนแห่งความวิตกกังวลในด้านต่างๆจากปรากฏการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีจะได้ย้ายราศีเข้าทับกับลัคนาอาจารย์อยากให้สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการรับเอาดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นความดีทั้งหลายที่จะหลั่งไหลเข้าสู่ดวงชะตาตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยด้วยการทำบุญใส่บาตรพระจำนวน19รูปซึ่งเป็นกำลังของพระพฤหัสบดีหรือใช้เงินจำนวน19บาทหรือ19หารลงตัวเช่น19บาท38บาท190บาทอันนี้ตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับการเผยแผ่พระศาสนาการช่วยเหลือหรือสนับสนุนการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรหรือนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากไร้การทำบุญเกี่ยวกับการแพทย์เช่นการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้หรือการดูแลสงฆ์ที่อาพาธการมีส่วนร่วมในการสร้างถาวรวัตถุให้กับพระศาสนาการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติเมื่อได้สร้างความดีครั้งใดอย่าลืมระลึกนึกถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือโดยเจ้ากรรมนายเวรนี้นะครับให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอ้างถึงทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีสัญญาเดิมต่อกันหมดสัญญาต่อกันไปแล้วเป็นการหมายรวมถึงผู้ที่ยังจำกันได้และหมดความจำต่อกันไปแล้วเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวโดยส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รอบตัวและเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้า
แล้วทำการกรวดน้ำลงดินซึ่งการกรวดน้ำนี้จะเข้ากันได้ดีและเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะเป็นราศีแม่ธาตุน้ำแต่ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆส่วนใหญ่จะเกี่ยวเรื่องของความจำกัดในสถานที่ก็สามารถใช้วิธีการระลึกนึกถึงคุณงามความดีอันนั้นที่เราได้ทำแล้วเกิดความปิติเกิดความสุขเอาความรู้สึกอันนั้นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลออกไปก็ได้ผลดียิ่งเช่นกันนะครับในท้ายนี้ถ้าใครต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อทางดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของอาจารย์นกรกดติดตามไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระความรู้และคำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ในท้ายที่สุดนี้แล้วนะครับก็ขอให้คุณงามความดีที่ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจทำไว้ดีแล้วจงมาส่งผลอย่างเต็มที่ในยามที่สุภเคราะห์ใหญ่ตัวแทนแห่งอานิสงส์ผลบุญต่างๆได้โคจรเข้าทับกับลัคนาให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ